เช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องอ้อนิวไปจัดฟีดาวว่าจะผ่อนชิวๆตาจะปิดดิวแต่โดนเก่งสิ่งไปไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องอ้อนิวไปจัดฟีดาวว่าจะผ่อนชิวๆตาจะปิดดิวแต่โดนเก่งสิ่งไปฉันจะรีบไปหาเธออยากจะอ้อนแม่